วัสดีค่ะดิฉันครูปรางค่ะกลับมาพบกับสาระดีๆของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพระนครศรีอยุธยานะคะในรายการ AY Science สไตล์วิวิธค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมลองนึกถึงบรรยากาศที่เราไปเดินเที่ยวทะเลที่มีลมพัดอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าลมที่พัดอยู่บนชายฝั่งทะเลนั้นมีทั้งลมบกและลมทะเลอยากทราบหรือไม่คะว่าลมบกและลมทะเลนั้นมีที่มาอย่างไรถ้าท่านผู้ชมอยากรู้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับเรื่องลมบกลมทะเลแต่ก่อนจะไปนั้นผมจะพาทุกคนมาทบทวนความรู้ว่าลมนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรมีหน้าตาลักษณะหรือไม่ไปดูกันเลยลมที่ทุกคนพบเจออยู่ในชีวิตประจำวันเราจะไม่สามารถมองเห็นแต่เราสามารถสัมผัสหรือรู้สึกเวลาลมพัดผ่านมาได้ซึ่งในชีวิตประจำวันน้องๆอาจจะเคยพบเจอโดยลมก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งโดยเกิดจากพื้นที่2บริเวณที่มีอุณหภูมิต่างกันจึงทำให้มีความกดอากาศที่ต่างกันด้วยโดยบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงจะมีความกดอากาศที่ต่ำเพราะอากาศในบริเวณนั้นจะลอยตัวสูงขึ้นส่วนบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจะมีความกดอากาศที่สูงและทำให้อากาศบริเวณนั้นเคลื่อนที่ไปแทนที่อากาศที่ลอยหายไปหรือบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนั่นเองซึ่งลมบกลมทะเลก็เกิดได้โดยในหลักการเดียวกันนี้โดยลมบกนั้นจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนจะเป็นลมที่พัดจากชายฝั่งออกสู่ทะเลเนื่องจากบริเวณชายฝั่งอากาศจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าเพราะดินคายความร้อนได้เร็วกว่าและลมทะเลจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันจะเป็นลมที่พัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่งโดยอากาศบริเวณบนบกนั้นจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าบริเวณทะเลเนื่องจากพื้นดินมีความสามารถดูดความร้อนได้ดีกว่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับสาระดีๆที่ครูปรางนำมาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านทราบแล้วใช่ไหมคะว่าลมบกนั้นจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนและลมทะเลนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันค่ะมีประโยชน์ในการเดินเรือของชาวประมงนั่นเองนะคะหวังว่าสาระดีๆในวันนี้จะเป็นประโยชน์ของท่านผู้ชมนะคะปัจจุบันมีการระบาดของโควิด 2019 อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT นั่นเองค่ะโดยการอยู่ห่างสวมแมสล้างมือวัดอุณหภูมิและที่สำคัญเราต้องใช้แอปพลิเคชันไทยชนะกันด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขอฝากติดตามข้อมูลข่าวสารได้ตามที่อยู่นี่เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย